สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนปองไปถึงเพื่อนมาจะเรียกการกินประแดนมื้อนี้มากินปลาเมียฮะปลาดินปลาเมียฮะสิเบิ่งเนาะพี่น้องเห็นมันอยากมาเลยพามาครับมันบ่ได้มาได้ผู้เดียวให้มายังมีหมูอีกหมูล่มทำไมอย่างกันนักเลงเว้ยวันนี้นักเบิ่งเว้ยสัตว์มื้อนี้พากันมาลินทงไห้ทงหน้าเนาะพี่น้องอยู่บ้านฮะพอบักแล้วกับบักแนงบักนอมีชื่อแมวเอาเนาะแนวว่าพอมันชื่อมีลูกมันชื่อเมียมันชื่อตุนเนาะลูกมันชื่อแมวเนาะปลาลงตอนลงใช่พี่น้องเอ้ยกูจะลงช่อง YouTube ให้แม่กูเบิ่งสลาวขึ้นมาเบิ่งเว้ยโอ้เฮ็ดประจอมนั่นพี่น้องตอนนี้เอามือเห็ดประจอมเลยลูกปะโคเอากระสิเอามือให้ประจอมอย่าบอกหานี่ก็บอกอยู่เอามือให้ประจอมฮะโอ้ยมึงเป็นทำนะเนาะโอเคมึงน้องพี่น้องเด็กขี้โอ้โหดูลาขนาดไอ้โอ้ยเห็ดเก็มผิดแซ่บบ่ไปกินเลยโอ้ยได้เรื่องคนเรื่องตัวนี้เว้ยเราก็มาบอกเลยเนาะนี่หายเลยบอกไงแล้วมันเมื่อเอารถไปไหมยังไงเมื่อกี้คนละขั้นเหมือนจะรถกูจะแปลงไหนจะบอกใส่ไปเลยเนาะเต้นดาวผู้สาวสำน้อยกุ้งเงินเนาะบ้านน้องกุ้งเป็นกุ้งพ่อโตพี่ตาป้าผู้ชื่อว่าน้องป้าเลยปางอยู่ชิบุมีนี่มีตะกุตลกบ่แม่อย่างยังไอ้กระปุกตำไปดักเนียวกันเด้อมันกระทิ้นพี่น้องเอ้ยใช้กระปุกนี่กินไปเดียวเก็บปักพริกกับพี่น้องเก็บไปใช้ไปกูขึ้นเป็นนานบ่หัวสิไข่ก็เอาเลยตีไปแล้วเอาตีว่ามะเขือเอาไปเก็บได้ว่ามะเขือนี่เอาเลยฮะเห็นละในมะเขือธรรมชาติพี่น้องเก็บไปชิวน้ำคอนหาอย่างหาพริกมาละโอ้เผ็ดในใจตอนนี้กระทำกันเก็บพักวันนี้นะไปให้เชฟไปตำเลยตอนนี้นะนั่นเผ็ด
เส้นน้ำตาลน้ำตา แบบสอง เส้นสอง ทำมึงหมุนเด้อ แบบคุณยายหรอ หวานเหรอ เคล็ดลับของความแซ่บเนาะใส่แป้งนัวเบิดผง ไปทีมักสไลด์คมนี่เว้ย ฮะ คมขักว่ะเขาทาอยู่เดี๋ยวนั้นนี่กินกับปลาชิวผม หากินยากได้เดี๋ยวนี้เนาะเราผมบ่ตกบ่ได้กินเด้ ผมบ่ตัวบ่ได้กินแกแย่งเอาเนี่ยน้องมึงเห็นสิเอาจะต้มป่ะ ก็ชิวนี่ครับ โอ้ ไปเบิ่งเว้ยออยช่ออิ่มชิมอยู่ โห บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ในนี่เนาะ เอาไว้กับปูจีนเนี่ยเชียว บดปลามันมากินอยู่พี่ติเว้ยอยากเข้ามากินน้ำ บ้านได้อีก คุณมาดีแล้ว ซื้อมาจาก10 ล้านมึงเบิดเด้นี่ บ่ได้หมดบ่ อยากเอ้าไผสิมากินน้ำไม่ถึงเฮาแล้วบ่ฮู้เนาะ มืดได้เสียงทีมงานเฮาครับ เดี๋ยวสิพูดอย่าพูดนะอย่าพูดบรรยากาศตอนนี้ก็ถ้าซีมคือพายุเข้าพายุยังว่าชื่อยูเรนัสบ่ไปชื่อมัน เขาอยู่ห่างยังคือชื่อกูลาตาย โนรูบ่คิดว่าพายุยูเรนัสคิดเกมบ่บายหลายโนรูโนรูโนรูโกโตมาสตะไตเนี่ย ญี่ปุ่นแล้ว อิตาลี อายุมาจากญี่ปุ่น มาแต่อิสราเอลอิสราปุดมาหมื่น มึงแล้วเอาไปให้ดูสิ บ้าเรากูมาจากอิสราปุด เว้ยได้แล้วเว้ย มีแต่ประเทศอิสราเอลมีแต่อิสราปุดเอาพออะไรเว้ย ชมมึงกินบ่ มาพี่น้องมาพี่น้องบาดนี้ แล้วไปกับปูจีน ใส่ผสมบ่เด้นี่บางหน้าเว้ย ผักแล้วโอเคแล้ว เอา นี่ต้องเอากูไปใส่ เอียงครับปูบ่กระปูตัวน่ะ ไปดูอีกบ่ ไม่ต้องมาเสียงกัน ยังอยู่เด้นี่ ปาติปักมือแล้วปูอยู่เนาะ พอหาง ก็คอสิปักมือ พวกหน้าปักมือ ลุกยังกับวิวแล้วเว้ยทำลุก ทุกขั้นเล็กบ่ปัก อุ้ยว้าวนะ เอาเบิ่งเลยตักใส่เบิ่ง ลูกป้าเนาะประเทศ มันดีสุดท่าไอ้ น้าเว้ย ปลาเต้น เบิ่งกูสิละให้ค่ะ กุ้งเต้น ตัวมึงเป็นจุ่มน่ะ เพราะอะไรหน้าตาคือพี่ดิบนี่บ่กินดิบ โอ้กูกินกู หาย รถกันกูเขากิน แล้วมันมีเด็ดแล้วไม่กินเด็ด ดินเข้าตาซะจะได้เว้ย หวาน เดี๋ยวเข้าตาแล้วเนาะกินนี่คือตึกห้องวากดีใจอยู่ มันไทยมันมา อืม มันไทย อ่าเอาไปเลย อันนี้เป็นกูคออันนี้เป็นกูคอแล้วเต็มเลยเต็มเลยเอาเสีย กินลูกปลากังก็คือลูกปลากังดิบ ตัวเดียวบ้างกูจะลองกิน มันนี่ใจปลาซิวกินดิบบ่มักลูกปลากังบ่ลูกปลาดุกบ่กินดิบคักมันนี่ เนี่ยนักกันดีเด้อ เขาบอกเองมา เจอแต่ยามเอาอีเนาะทำกูเซ็งเอาเสียเบิ้งที่กูไป เอากันอยู่ไหม
ไปเบิดเอาบัก ตรงนี้นกกระปูเนาะตัวกระปูบ้านมันนี่บุรี ปล่อยเอ้ย ความกระบวนมัน ปูบ้านนกกระปูนี่เพื่อนเนาะ จนกระเต้นไปได้นี่ เชียว เอาป้าใส่ ใช่แล้วกระปูฮะ ขับให้ ไปจิ้ม หลังจากพาสร้างพายุเขาพี่น้องพอตกมาป้าลงลีลงต้อนไปทางช่างมีตะแก่ตัวนั้นตกแงมลงเนาะภารกิจตอนนี้ก็คือเขาเอิ้นอิหยังเว้ยแป้งลีเฮ็ดถอดดิมีตัวนี้ถอดแล้วบ่ถอดปาดเลยเว้ยปาดเลยอันนี้ไม่ในมือดิหน่อยฝนสิตกลงมาอีกนี่เราต้องเร่งทำเวลาให้มันดีเลยเร่งทำเวลาให้มันดีเขาก็สิมีวิธีสแวปปั๊บเราย่างไปมาพ่อกระปูดำกระปูหน้านี่ไปเบิ่งตัวได้ป่ะนี่ใต้ทะเลเนี่ยบ่ค่ะนี่กระปูเด้ลงเรือน้อยลอยหำคักได้หนูเฮ็ดปลาแดกปลาจอมมาเมื่อนี่ถือวะเกี่ยวพินโอ้เจ้าพวกเราโอ้นาคือไม้เนาะมึงหันฟาตีนนี่ปล่อยแม่กำใจแม่ห่วยกำใจเลยจะเอานะกูก็ไปชนหาชนชิปนะเนี่ยกูไปอยากเตะทีมแล้วนะเว้ยขาโอ้ยเก็บที่มันจะกินเบิ่งไว้กูไปเบิ่งน้ำฝนกันใช่ไปโอ้เขาพอดีแตกโค้งเว้ยใช่ตุ้มฮะเอาตินี่ใช่นี่นะเก็บใช่นี่ใช่ป่ะผิด
มึงไปดิว้ายพวกห่านี่มึงช่องไปโอ้ยกระโตใต้บันหันกระโตใต้บันคู่คนกูขับรถไทย มีกูปั่นหน้าอีกตามมามีประกาศกัน อยู่ทางนั้นมีทางนี้อยู่บ่เอ้าทางหน้าเบิดหรอ ได้ดูปกติ ได้ ไม่ตีเสียงครับกินแบบเนียนๆใช่พยายามหมดไปครับขึ้น ไปยามมายาม มีปวดเลยเนี่ยก็ผีหนุ่มยากเขาอยู่เต็มอยู่ ขีนลายๆแม่เอาออกได้เต็มคืนเนี่ยสิเต็มคืนนี่ แต่มานั่งเผาถึงบ่เช้า เลยจังว่ามันไล่ลงแต่ที่ แม่นมันไล่ลง ย่ำแล้วบ่อยู่นะฮะ ย่ำบางมื่นก็ไปถอกบางมื่นก็ไปถอกทีมแล้วนะเพิ่นลม กระบวน ไปโอ้คือดักไปเนี่ยเป้าเอาหูมา ใช่มั้งพุงเดี๋ยวยังไปเอา เราไปเอา บอกไปเด้อ ไปเนี่ย เอาบอกไปสิให้ไปตั้งเล่น มานี่ โป่งล่างโป่งล่าง ใส่ โป่งล่าง ใส่ไม่ออกใส่ ผักสไลด์ฮะอยู่เทึงเดี๋ยวอยู่สวน นี่ลายไป ไล่ขันดุฮะ ไปเจอตัว เก็บหมักทินไปหากินหยังเว้ย เอาหู ตำพุงไปวางแผนไหม เสียบมันอยู่กลางให้หน้า เอาหัวบ้างหน้าเสียบลง หัวมึงเสียบมึงเสียบปีที่ผ่านเพิ่มเตี้ยกินต้มตัน ปิ่งปลาตำลุก เขาพูดเลยว่าเขา อีเชิงไปหลบกูเขา มันมึงสิดูจุกงดูนะมึงเสียบ ไปเป็นนำเขาออกตะหน้า เป็นนำออกตะหน้าให้เขา เนี่ยฮักใหม่มาเสียบกัน เอาพุ่งชุกเหลือไปตำชมข่อยนะ สปอยมันเอง ชมข่อยไปเอง มันเองมันจะมีใช่ไหม ข่อยเอาไว้เลยเค็ม เมื่อคนนี้อีก เฉพาะเมียมันจมแต่อยากมือ ย่ำไม่ได้สัก ย่ามือ ย่ำเลยโดยโอ้ขนาดถ้าได้ได้เห็นไหม อ้าววันนี้เนาะกะสิได้เลิกงามย่ำดีสิได้กลับบ้านกลับซองกันฮะเล่นคนคนใดเลยเขาหายาก เนี่ยรถอะไรกับรถติดบ้าน ในเวลากลับบ้านกลับซองบ้านนี้จะได้ก่อเก่าคำว่าสะบายดีต้องแอกเนาะ